จะพูดอะไรแล้วลื้อทำไมอะจะลื้อทำไมอะข้างบนอะม่านมืดเนี่ยลื้อทำไมอยู่บ้านเนี่ยฮะรู้ว่าข้าวของมันพังอะรู้ยังมานั่งตรงนี้นั่งยังนั่งลื้อทำไมข้าวของอะไม่ต้องให้ใครช่วยไม่ต้องให้เดี๋ยวช่วยไม่ต้องช่วยไม่ช่วยเดี๋ยวไม่ช่วยหรอกไม่ต้องหาคนช่วยมาเนี่ยนั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้นั่งลงก่อนนั่งลงมานั่งตรงนี้ยังโดโซะมานั่งก่อนพ่อดุแล้วนะโซนั่งนั่งก่อนพ่อบอกให้นั่งลงยังโดโซะนั่งลงแล้วทุกครั้งเวลามีเรื่องเนี่ยชอบขอโทษอย่างเดียวไม่ต้องเลยให้เนื้อช่วยมานั่งตรงนี้นั่งยังนั่งทัวโดนตีงอนละว่าไม่ได้เลยโซมานอนกับแม่มาเร็วเฮ้ยโกรธโซมานอนกับแม่มาโอ้มาเร็วมาปวดตาแล้วโซมานอนกับแม่ตาแดงก่ำเลยเดี๋ยวโซมานอนกับแม่เลยมาโอ้โซมาเลยมาโอ้หน่อยแม่มาโอ้มาขึ้นมาเดี๋ยวอย่านะอย่าโดนขาแม่นะแม่เป็นแผลลูกนะแมวนะแม่รู้ไม่ต้องเรียแม่เข้าข้างอยู่แล้วเพราะว่าพาขึ้นไปนอนที่ไปลูกไปเดี๋ยวไปนอนที่แล้ว